สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone, iPod แล้วก็ iPad นะครับแล้วลืมรหัสผ่านของ Apple ID เพื่อนๆสามารถรีเซ็ตตั้งค่ารหัสผ่านใหม่ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปสมัคร Apple ID ใหม่ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับสำหรับระบบ iOS นะครับให้เพื่อนๆเปิดแอป Safari ในช่อง Address Bar ด้านบนให้พิมพ์หน้าเว็บตามนี้เลยนะครับเลือกที่คำว่าลืม Apple ID หรือรหัสผ่านหรือไม่จากนั้นทำการป้อนชื่อ Apple ID ของเรานะครับก็คือบัญชี Gmail ที่เราใช้สมัคร Apple ID เสร็จแล้วจิ้มไปที่คำว่าดำเนินการต่อเลือกข้อมูลที่เราต้องการรีเซ็ตในกรณีนี้ก็คือรีเซ็ตรหัสผ่านนะครับเลือกด้านบนนะครับผมเสร็จแล้วจิ้มไปที่คำว่าดำเนินการต่อถัดมานะครับเลือกวิธีที่ต้องการรีเซ็ตรหัสผ่านนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะรีเซ็ตผ่านอีเมลหรือว่ารีเซ็ตผ่านการตอบคำถามผมจะเลือกรีเซ็ตผ่านอีเมลนะครับเสร็จแล้วจิ้มไปที่คำว่าดำเนินการต่อจากนั้นนะครับทาง Apple นะครับก็จะส่งลิงก์รีเซ็ตรหัสผ่านไปยังอีเมลของเรานะครับจากนั้นให้เราออกจากหน้านี้นะครับแล้วก็เข้าไปที่อีเมลของเรานะครับโดยในกล่องขาเข้านะครับจะมีอีเมลที่ส่งมาจาก Appleให้เราจิ้มเข้าไปเลยนะครับในเนื้อหาของอีเมลให้เพื่อนๆเลือกที่คำว่ารีเซ็ตตอนนี้จากนั้นให้เรากำหนดรหัสผ่านใหม่ของ Apple ID นะครับใส่รหัสให้เหมือนกันทั้ง2ช่องเลยนะครับผมการกำหนดรหัสผ่านนะครับควรมีอย่างน้อย8ตัวนะครับผมมีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กผสมกับตัวเลขนะครับแล้วก็ควรเป็นรหัสผ่านที่คาดเดาได้ยากนะครับเมื่อเพื่อนๆกำหนดรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยให้จิ้มไปที่คำว่ารีเซ็ตรหัสผ่านจากนั้นจะขึ้นข้อความว่าเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วแสดงว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแนะนำว่าให้เพื่อนๆออกจากหน้านี้นะครับแล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้ Apple ID ด้วยรหัสผ่านใหม่อีกครั้งนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหานี้นะครับก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อนๆอย่าลืมบัญชีอีเมลนะครับที่เราใช้สมัคร Apple ID โอเควันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ